ครับสอนสร้างสื่อตอนที่5นะครับจะนำเสนอการสร้างสื่อที่มีลักษณะเป็นขบวนรถไฟนะครับทั้งในที่นี้นะครับจะเป็นเดือนทั้ง12เดือนใน1ปีนะครับภาพแรกจะเป็นหัวรถไฟแล้วก็มีคำว่ามันส์อยู่นะครับแผ่นที่2จะมีคำศัพท์ January แล้วก็คำแปลเดือนมกราคมมีเลข1อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็แผ่นที่2ก็เดือนกุมภาพันธ์มีนาคมแผ่นที่3แผ่นที่4เมษายนเอพริลนะครับตามลำดับไปจนถึงแผ่นที่12นะครับก็คือ December เดือนธันวาคมครับนี่วิธีการสร้างนะครับก็เราก็จะไปหาภาพจากอินเทอร์เน็ตมาก่อนนะครับใช้คำว่าเทรนเว้นนะครับแล้วก็คาร์ตูนนะครับลองเซิร์ชโดยใช้คำนี้ดูนะครับเทรนคาร์ตูนเป็นภาษาอังกฤษก็จะได้จำนวนภาพที่มากนะครับอันนี้คือค้นจากเว็บไซต์ต่างประเทศจะมีจำนวนมากกว่าในประเทศไทยนะครับภาพที่ได้จะมีมากมายให้เลือกนะครับหลายรูปเลยแล้วก็ลองคลิกเซิร์ชนะครับหรือว่ากด Enter ดูภาพก็จะมาปรากฏให้เราเลือกเองนะครับคราวนี้เมื่อเราได้ภาพมาแล้วภาพที่ได้อาจจะมีลักษณะแบบนี้นะครับเป็นขบวนรถไฟที่ติดกันยังมีการติดต่อจากหัวไปที่โบกี้นะครับเป็นขบวนยาวคราวนี้เดี๋ยวเราจะนำไปแยกก่อนนะครับในโปรแกรม Photoshop ไปที่ไฟล์ Open เปิดภาพนี้มานะครับแล้วก็คลิกCrop Tool นะครับCrop Toolปรับทั้ง4ด้านนะครับแล้วก็กด Enter ที่คีย์บอร์ดใช้เครื่องมือยังลบครับลบส่วนที่เกินเข้ามาในภาพของเราแล้วก็ใช้เครื่องมือนี้ช่วยนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมเส้นประนี้ยังลบนะครับ select deselect ก็จะได้รูปที่เราต้องการมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นไปที่ไฟล์ save as เก็บไว้บนเดสก์ท็อปนะครับเปลี่ยนชื่อเป็น jpg หรือ jpeg พิมพ์ไปนะครับ train 1 save โอเคนะครับแล้วก็ปิดอันนี้ไปตอบ no ไปเปิดขึ้นมาใหม่นะครับภาพเดิมเมื่อเราตอบ no ไปแล้วตรงนี้ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็อันนี้เป็นส่วนของโบกี้เลื่อนมานะครับแล้วก็กด Enter ที่คีย์บอร์ด1ครั้งหลังจากนั้นใช้อันนี้เลยนะครับก็ใช้ยังลบselect deselect ก็จะได้นะครับโบกี้มา1โบกี้หลังจากนั้นไฟล์แล้วก็ save as เหมือนเดิมเลือกเป็น jpeg หรือ jpg นะครับตั้งชื่อเป็น train 2เลือก save นะครับโอเคเมื่อได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหัวแล้วก็ส่วนที่เป็นหัวแล้วก็ส่วนที่เป็นโบกี้เปิดโปรแกรมนะครับ Microsoft Word ขึ้นมาใช้ข้าวโครงหน้ากระดาษระยะการวางแนวขนาด A4 นะครับถูกต้องอยู่แล้วการวางแนวนอนระยะขอบเลือกเป็นแบบบนสุดนะครับบนล่างซ้ายขวาอย่างละ1เซนมุมมองปรับเป็น65นะครับเพื่อเราจะได้เห็นหน้ากระดาษขอบเขตอย่างชัดเจนหลังจากนั้นลองแทรกมาก่อนนะครับแทรกรูปภาพอันนี้เดี๋ยวเราจะทำส่วนที่เป็นโบกี้ก่อน เลือกเป็น jpeg หรือ jpg นะครับตั้งชื่อเป็น train 2 เลือก save นะครับโอเคเมื่อได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหัวแล้วก็ส่วนที่เป็นหัวแล้วก็ส่วนที่เป็นโบกี้เปิดโปรแกรมนะครับ Microsoft Word ขึ้นมาใช้ข้าวโครงหน้ากระดาษระยะการวางแนวขนาด A4 นะครับถูกต้องอยู่แล้วการวางแนวนอนระยะขอบเลือกเป็นแบบบนสุดนะครับบนล่างซ้ายขวาอย่างละ1เซนมุมมองปรับเป็น65นะครับเพื่อเราจะได้เห็นหน้ากระดาษขอบเขตอย่างชัดเจนหลังจากนั้นลองแทรกมาก่อนนะครับแทรกรูปภาพอันนี้เดี๋ยวเราจะทำส่วนที่เป็นโบกี้ก่อน
ขยายนะครับให้เต็มหน้ากระดาษจัดเข้ากลางครับแล้วก็คราวนี้เดี๋ยวเราจะแทรกรูปร่างลงไปนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอาทับตรงนี้เลยทับไปเลยนะครับหน้าต่าง3 บานนี้เราไม่ต้องการให้เห็นแบบนี้เราก็แทรกสี่เหลี่ยมทับลงไปแล้วก็ดับเบิลคลิกเอาเส้นกรอบรูปร่างนะครับมาถึงเส้นกรอบรูปร่างน้ำหนักไปอันสุดท้ายนะครับต้องการให้มีความหนามากขึ้นปรับเป็น10เลยนะครับตรงนี้แล้วตกลงไม่ได้ลองดูนะครับให้2 ข้างมันเท่ากันเมื่อได้แล้วลองแทรกกรอบลงไปอีกกรอบหนึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละคนนะครับอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็แทรกอักษรศิลป์พิมพ์ไปนะครับ January เปลี่ยนแบบอักษรนะครับต้องก็เปลี่ยนตรงนี้ต้องการให้เป็นตัวหนานะครับตกลงไปตัดข้อความนะครับอยู่ข้างล่างตรงนี้แล้วตัดข้อความเลือกข้างหน้าข้อความย้ายไปวางนะครับย้ายไปวางในตำแหน่งที่เราเตรียมเอาไว้แล้วก็เติมสีนะครับอาจจะเป็นสีแดงเส้นกรอบรูปร่างอาจจะไม่มีเส้นกรอบนะครับส่วนที่เป็นเดือนนะครับก็ใช้อักษรศิลป์เช่นเดียวกันแทรกอักษรศิลป์นะครับพิมพ์ไปนะครับเดือนมกราคมตอบตกลงแล้วก็ไปที่ตัดข้อความนะครับข้างหน้าข้อความนำไปจัดวางเอาไว้นะครับในตำแหน่งข้างล่างกะระยะให้อยู่กลางนะครับเข้ากลางพอดีอย่างนั้นตรงนี้เราอาจจะมีการแทรกสื่อต้นแบบของเราจะมีวงกลมอยู่ข้างบนด้วยแล้วก็มีเลขกำกับอยู่นะครับว่าเดือนที่เท่าไหร่ก็ไปแทรกรูปร่างวงกลมนะครับถ้าเราสร้างเลยเห็นไหมครับวงที่ได้อาจจะเป็นวงรีดังนั้นเวลาเราจะสร้างรูปร่างประเภทนี้นะครับให้กดชิปค้างเอาไว้ที่เป็นคีย์บอร์ดแล้วก็ลากนะครับจะได้เป็นวงกลมแล้วก็ไปปรับก็ไปที่น้ำหนักนะครับเลือกอาจจะเป็น6จัดเข้ากลางนะครับแล้วก็เติมสีอาจจะเป็นสีส้มนะครับแล้วก็เวลาเติมเลข1ไปแล้วก็คลิกขวาเพิ่มข้อความพิมพ์1ลงไปหน้าแรกแล้วก็ปรับขนาดนะครับจัดเข้ากลางก็จะได้โบกี้มาแล้ว1ภาพนะครับภาพโบกี้หลังจากนั้นเราจะ Copy เอาไปวางไว้นะครับในแผ่นต่อมานะครับแผ่นหน้า2หน้า3แล้วก็จะใช้คำสั่งเลือกตรงนี้นะครับเลือกทั้งหมดนะครับแล้วก็คัดลอกหลังจากนั้นก็ไปหน้า2นะครับแล้วก็วางเลยก็จะได้ครบ
ทั้งหมด12โบกี้นะครับเมื่อได้แล้วคราวนี้เราจะมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตรงนี้ก็เป็นเดือน2นะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็คลิกขวาแล้วก็แก้ไขข้อความพิมพ์ไปใหม่นะครับ February แล้วตกลงข้างล่างตรงนี้นะครับก็คลิกเลือกแล้วก็คลิกขวาแก้ไขข้อความเดือนกุมภาพันธ์ตกลงแล้วก็ขยายออกมาเล็กน้อยนะครับเดือนที่3มีนาคมนะครับก็เปลี่ยนนะครับอันนี้เลือกคลิกขวาแก้ไขข้อความมาสนะครับแล้วก็ตกลงเดือนตรงนี้นะครับคลิกขวาแก้ไขข้อความเปลี่ยนเป็นมีนาคมตกลงครับก็จะแก้แบบนี้นะครับแก้ไขแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบทั้ง12เดือนเมษาพฤษภามิถุนาไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนเดือนสุดท้าย12ก็คือเดือนธันวาคม December นะครับคราวนี้มาถึงส่วนที่เป็นหัวรถบ้างนะครับก็พอเราคลิกเดี๋ยวเราจะไว้ตรงหน้าหนึ่งนะครับก็คลิกให้เป็นเคอร์เซอร์กระพริบอย่างนี้แล้วกด Enter นะครับลงไป1 ครั้งหลังจากนั้นแทรกนะครับแทรกรูปภาพเอาเข้ามานะครับเอาเข้ามาแล้วก็ขยายอย่าให้เต็มเลยนะครับแต่อย่าให้ตกขอบนะตรงนี้ระยะขอบของเราคือ1 เซนติเมตรอย่าให้ตกเกินขอบเขตอันนี้ที่ดูตรงไม้บรรทัดนี้ครับอย่าให้ตกขอบไปคราวนี้เมื่อได้แล้วนะครับแล้วก็แทรกข้อความอักษรศิลป์เหมือนเดิมนะครับเลือกแบบแรกพิมพ์มันอะไรลงไปนะครับแล้วตกลงเมื่อได้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็เลือกตัดข้อความหน้าข้อความนำมาวางเอาไว้นะครับในตำแหน่งนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับเส้นกรอบรูปร่างเราอาจจะไม่มีนะครับก็ไม่มีเส้นกรอบก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่การออกแบบนะครับของแต่ละคนแล้วก็จะได้ขบวนรถไฟนะครับที่มี13แผ่นโดยที่หน้าแรกคือหัวรถไฟที่มีคำว่ามันส์อยู่แผ่นที่2นะครับก็จะเป็นเดือนนะครับคำศัพท์แล้วก็คำแปลเดือน2 3อันนี้ไปจนถึงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมนะครับจนแผ่นสุดท้ายก็จะเป็นธันวาคมอันนี้คือเราต้องไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อความคำศัพท์เอาเองนะครับอันนี้แผ่นนี้เกินมานะครับอันนี้เกินเราก็อาจจะทำในลักษณะนี้นะครับใช้ backspace นะครับเพื่อให้มันหายไปนะครับก็จะได้สื่อชิ้นที่เป็นรถไฟ1 ปีมี12เดือนนะครับสำหรับตอนที่5นะครับก็คงของสอนสร้างสื่อก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้ครับ